ในโลกของเรามีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ดูราวกับผู้มาเยือนจากต่างดาวพวกมันมีหัวใจ3ดวงเลือดสีน้ำเงินและมีความสามารถในการเปลี่ยนสีผิวได้เร็วกว่าการกระพริบตาของมนุษย์มันคือหมึกกระดองที่ร่างกายนุ่มนิ่มและรูปร่างแปลกประหลาดแต่ภายใต้รูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดนี้กลับซ่อนสติปัญญาที่ล้ำลึกอย่างน่าอัศจรรย์พวกมันสามารถเรียนรู้จดจำและแม้กระทั่งรู้จักการอดเปรี้ยวไว้กินหวานเพื่อรอคอยรางวัลที่ดีกว่าซึ่งเป็นทักษะที่ครั้งหนึ่งเราเชื่อว่ามีเพียงมนุษย์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชั้นสูงเท่านั้นที่ทำได้ติดตามทั้งหมดได้ในหมึกกระดองเอเลี่ยนบนโลกมนุษย์เรื่องราวเริ่มต้นที่ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์กับการทดสอบทางจิตวิทยาที่โด่งดังที่สุดอันหนึ่งนั่นคือ Marshmallow Test หรือการทดสอบความสามารถในการยับยั้งชั่งใจปกติแล้วการทดสอบนี้ใช้กับเด็กเล็กโดยให้เลือกว่าจะกินขนม1ชิ้นตอนนี้หรือจะรอเพื่อให้ได้กิน2ชิ้นในภายหลังแต่เมื่อนักวิทยาศาสตร์นำแบบทดสอบนี้ไปดัดแปลงใช้กับหมึกกระดองหรือ Cuttlefish ผลลัพธ์ที่ได้นั้นกลับน่าทึ่งจนต้องประหลาดใจงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์พบว่าหมึกกระดองนั้นสามารถรอคอยเพื่อที่จะได้กินอาหารโปรดอย่างกุ้งย่าที่มีชีวิตแทนที่จะเลือกกินเนื้อกุ้งธรรมดาที่วางอยู่ตรงหน้าทันทีพวกมันสามารถอดทนรอได้นานถึง 50-130 วินาทีซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เทียบเท่ากับลิงชิมแปนซีและสัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีสมองขนาดใหญ่การค้นพบนี้ทำลายกำแพงความเชื่อเดิมที่ว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั้นตอบสนองตามสัญชาตญาณเท่านั้นแต่นี่คือหลักฐานของการวางแผนและการควบคุมตนเองหรือเซลฟ์คอนโทรลที่ซับซ้อนคำถามที่ท้าทายนักวิทยาศาสตร์คือทำไมธรรมชาติถึงวิวัฒนาการสมองที่ฉลาดล้ำเลิศขนาดนี้ให้กับสัตว์ที่มีอายุขัยสั้นเพียง 1-2 ปีคำตอบอาจซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์วิวัฒนาการอันยาวนานบรรพบุรุษของพวกมันในยุคจูราสสิกหรือที่เรียกว่าเบเลมไนท์เคยมีเปลือกแข็งห่อหุ้มร่างกายเหมือนกับเกราะป้องกันแต่เพื่อให้ดำรงอยู่ได้ในมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยนักล่าที่รวดเร็วหมึกกระดองได้เลือกเส้นทางวิวัฒนาการที่ลดรูปเปลือกแข็งภายนอกทิ้งไปเหลือเพียงกระดองภายในหรือคัตเตอร์โบนเพื่อแลกกับความคล่องตัวเมื่อสูญเสียเกราะป้องกันทางกายภาพพวกมันจึงต้องสร้างเกราะทางปัญญาขึ้นมาทดแทนสมองที่ชาญฉลาดจึงกลายเป็นอาวุธสำคัญในการเอาตัวรอดความฉลาดของหมึกกระดองไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกะโหลกศีรษะแต่เป็นระบบที่กระจายตัวไปทั่วร่างกายในหมึกกระดองและหมึกยักษ์เซลล์ประสาทส่วนใหญ่จากทั้งหมดประมาณ500ล้านเซลล์ไม่ได้รวมศูนย์อยู่ที่สมองแต่อยู่ที่หนวดและแขนของพวกมันนี่คือรูปแบบของปัญญาแบบกระจายศูนย์หรือ distributed intelligence ที่ทำให้แขนแต่ละข้างนั้นมีความสามารถในการคิดและตัดสินใจได้ในระดับหนึ่งแยกจากการสั่งการของสมองส่วนกลางนอกจากนี้ร่างกายโดยรวมของพวกมันยังพลิ้วไหวและเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วความสามารถนี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับวิศวกรในการพัฒนาซอฟต์โรบอติกในอดีตหุ่นยนต์มักถูกสร้างขึ้นด้วยโครงสร้างที่แข็งกระด้างแต่ปัจจุบันนักวิจัยกำลังพัฒนาระบบขับเคลื่อนที่เรียนแบบการเคลื่อนไหวอันพลิ้วไหวของครีบหมึกกระดองตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่า CBOS ซึ่งพัฒนาโดยสถาบัน ETH Zurich หุ่นยนต์ตัวนี้มีครีบ4ด้านที่เรียนแบบการกระเพื่อมเป็นระลอกคลื่นของหมึกกระดองทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางหรือ omnidirectional อย่างเงียบเชียบและคล่องตัวเทคโนโลยีนี้มีประโยชน์มหาศาลในการสำรวจโลกใต้น้ำโดยเฉพาะในแนวปะการังที่เปราะบางซึ่งใบพัดเรือแบบดั้งเดิมอาจสร้างความเสียหายได้แต่ครีบที่อ่อนนุ่มแบบหมึกกระดองกลับสามารถแทรกตัวผ่านสิ่งกีดขวางได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัยหากเปรียบหมึกกระดองเป็นเทคโนโลยีพวกมันคือจอภาพความละเอียดสูงที่มีชีวิตผิวหนังของพวกมันประกอบไปด้วยชั้นเซลล์ที่ซับซ้อน3ระดับที่ทำงานประสานกันชั้นบนสุดคือโครมาโทฟอร์หรือถุงเม็ดสีที่สามารถยืดหดได้ตามคำสั่งของระบบประสาทเปรียบเสมือนพิกเซลสีเหลืองแดงและน้ำตาลชั้นถัดมาคืออิริโดฟอร์ที่สะท้อนแสงสีรุ้งและแสงโพลาไรซ์และชั้นล่างสุดคือลิวโคฟอร์ที่ทำหน้าที่เป็นแผ่นสะท้อนแสงสีขาวเพื่อเพิ่มความสว่างความซับซ้อนของการควบคุมผิวหนังนี้แสดงออกอย่างน่าทึ่งในพฤติกรรมทางสังคม
ดยเฉพาะในหมึกกระดองเพศผู้บางสายพันธุ์เช่น Morning Cuttlefish ที่มีความสามารถในการทำ Split Signaling หรือการสื่อสารสองหน้าคือการที่หมึกตัวผู้ตัวหนึ่งสามารถแสดงลวดลายจีบสาวที่ด้านข้างลำตัวฝั่งที่หันหาตัวเมียในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งหันไปทางคู่แข่งกลับแสดงลวดลายปลอมตัวเป็นตัวเมียเพื่อหลอกไม่ให้คู่แข่งรู้ว่ามีตัวผู้อยู่ตรงนี้นี่คือการใช้ร่างกายเพื่อโกหกหลอกลวงที่ต้องใช้ทักษะทางสังคมและสติปัญญาขั้นสูงความสามารถของผิวหนังหมึกกระดองได้จุดประกายให้นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพัฒนาผิวหนังเทียมหรือ Synthetic Skin ที่สามารถเปลี่ยนสีและพื้นผิวได้ตามต้องการโดยใช้วัสดุโพลิเมอร์ที่ยืดหดได้ด้วยระบบไฟฟ้าเพื่อเลียนแบบการทำงานของกล้ามเนื้อที่ควบคุมเม็ดสีในหมึกนวัตกรรมนี้อาจนำไปสู่การสร้างวัสดุพรางตัวสำหรับการทหารหรือแม้กระทั่งการออกแบบสถาปัตยกรรมและอาคารที่สามารถปรับเปลี่ยนสีผนังเพื่อสะท้อนความร้อนและประหยัดพลังงานได้ในอนาคตนอกจากผิวหนังและสมองแล้วสรีรวิทยาพื้นฐานของหมึกกระดองยังเป็นขุมทรัพย์แห่งนวัตกรรมหมึกกระดองเคลื่อนที่ด้วยระบบ Jet Propulsion หรือการพ่นน้ำออกจากลำตัวด้วยแรงดันสูงเพื่อพุ่งตัวไปข้างหน้าหรือหนีภัยกลไกธรรมชาตินี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมวิจัยจาก MIT ในการแก้ปัญหาทางการแพทย์ที่ซับซ้อนปัญหาใหญ่ของการกินยาบางชนิดคือกรดในกระเพาะอาหารมักจะทำลายตัวยาก่อนที่มันจะถูกดูดซึมนักวิจัยจึงพัฒนาแคปซูลยาไมโครเจ็ตที่เลียนแบบการพ่นน้ำของหมึกเมื่อแคปซูลนี้เดินทางไปถึงลำไส้มันจะปล่อยแรงดันของเหลวขนาดจิ๋วเพื่อฉีดตัวยาเจาะผ่านผนังลำไส้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้เข็มแหลมคมวิธีนี้ช่วยให้ผู้ป่วยไม่ต้องเจ็บตัวจากการฉีดยาและเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาโรคเรื้อรังได้อย่างมหาศาลอีกหนึ่งโครงสร้างที่สำคัญคือลิ้นทะเลหรือ Cuttle Bone ซึ่งเป็นกระดองภายในที่มีรูพรุนระดับจุลภาคซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อโครงสร้างนี้ทนทานต่อแรงดันน้ำลึกได้มหาศาลนักวัสดุศาสตร์จึงได้นำโครงสร้างนี้มาเป็นต้นแบบในการสร้างวัสดุไบโอเซรามิกเพื่อใช้เป็นโครงร่างสำหรับการซ่อมแซมกระดูกมนุษย์หรือ Bone Scaffold วัสดุเลียนแบบธรรมชาตินี้ช่วยให้เซลล์กระดูกใหม่สามารถยึดเกาะและเติบโตได้ดีกว่าวัสดุสังเคราะห์ทั่วไปเปลี่ยนจากเปลือกของสัตว์ทะเลให้กลายเป็นความหวังใหม่ของผู้ป่วยกระดูกหักแม้หมึกกระดองจะเป็นต้นแบบของเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่การค้นพบล่าสุดในปี 2024 นั้นกลับเปิดเผยให้เห็นด้านที่เหมือนมนุษย์จนน่าตกใจนักวิจัยพบว่าหมึกกระดองสามารถสร้างความจำเท็จหรือ false memory ได้ในการทดลองที่หลอกล่อด้วยข้อมูลที่คลุมเครือหมึกกระดองแสดงออกว่าพวกมันจำเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงได้ซึ่งบ่งชี้ว่าสมองของพวกมันนั้นไม่ได้บันทึกภาพแบบวิดีโอแต่ใช้วิธีการสร้างใหม่หรือ reconstructive process จากชิ้นส่วนของข้อมูลคล้ายคลึงกับกระบวนการทำงานของสมองมนุษย์สิ่งนี้ย้ำเตือนว่าสติปัญญาไม่ว่าจะในมนุษย์หรือหมึกกระดองล้วนมีความซับซ้อนและเปราะบางในเวลาเดียวกันอัจฉริยะแห่งท้องทะเลเหล่านี้กำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่รุนแรงภาวะโลกร้อนและการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กำลังทำให้มหาสมุทรเป็นกรดหรือ Ocean Acidification การศึกษาพบว่าสภาวะที่เป็นกรดส่งผลกระทบต่อกระบวนการสร้างกระดองของหมึกทำให้กระดองมีความหนาแน่นผิดปกติและโครงสร้างภายในเปลี่ยนแปลงไปซึ่งอาจส่งผลเสียต่อความสามารถในการลอยตัวและการเคลื่อนที่โดยเฉพาะในลูกหมึกวัยอ่อนที่กำลังพัฒนาในขณะที่เรากำลังศึกษาความซับซ้อนของพวกมันเพื่อต่อยอดสู่อนาคตภัยคุกคามทางสิ่งแวดล้อมกลับกำลังบั่นทอนความอยู่รอดของพวกมันลงการอนุรักษ์หมึกกระดองเป็นมากกว่าการรักษาสายพันธุ์สัตว์แต่ว่าคือการปกป้องคลังความรู้ทางธรรมชาติที่ประเมินค่าไม่ได้เพราะหากเราปล่อยให้สิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งนี้หายไปเราอาจสูญเสียโอกาสในการค้นพบนวัตกรรมใหม่ๆที่ซ่อนอยู่ในมหาสมุทรไปตลอดกาลCBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงาน
จะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ